รคิดถึงหัวหน้าห้องแอบิเกลกันอยู่บ้างคะแต่เชื่อว่าพี่ๆ FC หลายคนเลยล่ะค่ะทุกคนเลยก็ว่าได้นะคงกำลังคิดถึงหัวหน้าห้องแอบิเกลอยู่อย่างแน่นอนค่ะวันนี้ไม่มีการอัปเดตเลยนะทุกคนมีจากหน้าพลอยเล็กน้อยค่ะได้อัปเดตโมเมนต์หัวหน้าห้องแอบิเกลนะไปเรียนไม่ถึง1 เดือนเลยค่ะทุกคนค่ะเริ่มเขียนชื่อตัวเองได้แล้วนะเริ่มต้นที่ตัวเองค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็เซ็นลายเซ็นให้บรรดา FC พี่เลี้ยงออนไลน์ได้แล้วล่ะค่ะ